วัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับก็จะเริ่มอธิบายถึงการวาดรูปทรงหลายเหลี่ยมลงในเกมเราเรียกกันว่าโพลีกอนนะครับนี่ก็เป็นการ draw โพลีกอนก็จริงๆแล้วผมทำไปแล้วแหละแต่ว่าวิดีโอมีปัญหานะครับก็เลยทำให้ใหม่ก็เลยอัดใหม่นะครับไปที่ก็มีเกม BG นะครับกับมี Windows เกมเดี๋ยวนะครับผมขอลบโค้ดเหล่านี้ออกเหลือไว้เท่านี้นะครับโค้ดเราทำการดิสโพสเพื่อคืนหน่วยความจำการ draw polygon เราจะใช้คลาสที่ชื่อว่า polygon นี่นะครับอยู่ใน java.awt ตั้งชื่อว่า p ครับ new เข้าไปทำการ new ก่อนจากนั้นครับรูปทรงก็ต้องมีพิกัดนะเขาเรียกว่า point นั่นเองแล้วก็ add point เข้าไป point พิกัดแรกเริ่มต้นที่จุด x10 y10 นะครับเราก็ลองทำการรันดูเดี๋ยวนะครับ set color ก่อน set color สีเหลืองๆแล้วกันแล้วก็ทำการไปที่เกม BG ครับเดี๋ยวผมลบโค้ดออกอีกโอเคนะครับก็รันดูเห็นไหมครับโพลีกอนรูปหลายเหลี่ยมไม่เห็นนะครับไม่เห็นเพราะว่ามีพอยต์อยู่จุดเดียวก็เลยไม่มีการวาดนะเราก็เลยต้องแอดพอยต์ลงไปอีกอย่างน้อยต้องมีจุด2จุดครับจึงจะมีรูปเกิดขึ้นพิกัด x 90 y 90นะครับทีนี้ไปที่เกม BG แล้วก็รันอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับก็ไม่มีครับไม่เห็นมีเลยครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สั่ง draw ใช้ g.draw polygon นะครับใส่ตัว object polygon ลงไปทีนี้ทดสอบอีกครั้งหนึ่งก็จะมีการวาดรูปเกิดขึ้นแล้วเราก็วาดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมวาดให้ดูเล็กน้อยใส่พิกัดที่3เข้าไปอีกx แกน x เอาสัก90แต่แกน y เป็น10ครับทำการรันอีกก็จะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะเลยนะครับเราจะวาดหลายๆเหลี่ยมกว่านี้ก็ได้นะครับก็ทำการแอดพอยต์ลงไปเรื่อยๆ200เลยครับทดสอบดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดการวาดรูปเป็นพิกัดไปเรื่อยๆโอเคนะครับตัวนี้เป็นเรื่องของการ draw polygon อย่างง่ายทีนี้บางคนก็จะใช้การวาดรูปแบบเรียกกันว่า fill polygon เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก draw เป็น fill สีก็จะได้เต็มได้สีทาจนเต็มเลยนะครับไม่ได้การ draw ได้เฉพาะเส้นแต่การ fill ก็จะทาสีลงไป